ที่ไหนก็เจอแต่ปลาของเบาเด้อปลาทั้งนั้นดูเขาทีมงาน2 คันยังไงก็ดีกว่าคันเดียวไม่รู้ว่ายางจะทนได้แค่ไหน